ครับพี่น้องชาวว่าวผมเทพปองวัดสุนุอีสานครับสำหรับวันนี้ก็มาเทศว่าวจุฬาขนาด150 เซนนะครับตัวสีชมพูไม้กาลาดครับไปเบิ่งเทศแรกครับพี่น้องข้อเดียวครับมื้อนี้ลงวันที่16 เดือนกุมภาพันธ์ 2568ครับเทศแรกครับพี่น้องขึ้นแล้วพี่น้องเทศแรกลมแห้งครับ
ก่งทีรีครับว่าวจุฬาอีสานขนาด150 เซนติเมตรไม้การลานครับปลายทางบ่อบินนะครับพี่น้องเทผ่านเรียบร้อยครับลมมาเป็นอีกช่วงๆนะครับพี่น้อง
เทสผ่านเรียบร้อยครับว่าวจุฬาอีสานขนาด150 เซนติเมตรไม้การลานตัวสีชมพูครับสำหรับสนุกันเป็นสนุขั้น140 เซนใบ15 มิลนะครับสนุใบพลาสติกครับพี่น้อง